นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ EP ที่1นะครับผมมาแล้วตอนแรกเข้าใจว่าใครที่ไปดูนะครับผมรอบอาทิตย์ก่อนเนี่ยได้ดูไป 70% นะเดี๋ยววันนี้เราได้ดูกันเต็มๆเนาะแล้วก็มาพูดคุยกันด้วยอาทิตย์แรกพี่แฮมไม่ได้ไปนะครับผมแต่ react documentary ไปแล้วโหเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของซีรีส์นี้มากเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันกับ EP 1ดีกว่ากับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางมันดีเวิร์กแล้วก็ทางไอฉีอีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอ EP ที่1ครับไปดูความยิ่งใหญ่กันกับประเทศเอ็นมาลีเขามีเพลงชาติของเขาด้วยนะไปดูดีกว่าปะมันดิทีวีฟ้าเคียงเธอ The Next Prince ในหลายศตวรรษก่อนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์มีนาและอรินทวิตเมธาปัสวัตเกวาทินและพุทธชงที่สุดอยู่อย่างสงบสุขมาเนิ่นนานแต่ทว่ามีผู้ไม่ได้รับเชิญมาเยือนและโจมตีทั้งสี่ดินแดนกษัตริย์แห่งมีนาและอรินจึงขอให้ทั้งสี่แผ่นดินรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นประเทศเอมมารีวันเวลาผ่านไปแต่ละราชวงศ์ผัดเปลี่ยนกันขึ้นครองแผ่นดินเอมารีจนถึงวันที่เจ้ามหาชีวิตที่ปกบวรแห่งอสวะเทวาทินได้ขึ้นของราชเพราะเมื่อเรารวมกันเราจะไม่แพ้ผู้ใด For Night of Emily ชอบจังเท่โอ้ยองชาอยู่นี่เองยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการมากเอ็มมาลี
ดาวินซิตี้งานละเอียดมากชอบโอ้ไม่ใช่แค่เป็นองครักษ์ยังวาดรูปสวยด้วยคุณชลันครับ เจ้ามหาชีวิตทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้คุณชลันเข้าเฝ้าภายในครึ่งชั่วโมงครับ เข้าใจแล้ว คือจะโชว์หุ่นของคุณชรันเหรอหรือว่าอะไร คุณชรันดูเป็นลูกคุณหนูอยู่นะ เป็นองครักษ์รวยอ่ะพูดง่ายๆกล้องเลิศมาก ยิงจากเบลอมาคม โอ้โห อันนี้เป็นการสอบหรือเป็นเทสอะไรอย่างงี้ปะไม่ใช่เรื่องจริงไหม เป็นเหมือนเหตุการณ์สมมุติไหม แบบทดสอบว่าคุณชรันจะเป็นองครักษ์ของฝ่าบาทได้หรือเปล่าหรือเปล่าแต่พี่สี่เท่อะชลันหยุด เป็นบททดสอบฉันว่า ฝีมือของเจ้ายังเฉียบคมเหมือนเดิมนะชลันและนี่คือครูฝึกการต่อสู้ฝีมือดีของเหล่าทหารวัง เป็นครูฝึกลับนะ คงจะสงสัยไม่ใช่น้อยที่ปู่ทดสอบใช่ไหม กระหม่อมเชื่อว่าฟาบาททรงมีเหตุผลส่วนพระองค์พะยะค่ะ ปู่เห็นจักรจันทร์นั้นลอกคราบฤดูร้อนคงจะใกล้มาถึงเร็วๆเนี่ยหากมีใครที่รู้ใจสักคนหนึ่งมาจิบชาร่วมกันคงจะดีไม่ใช่น้อยอีกเรื่องหนึ่งปู่พูดไปหลายครั้งแล้วเวลาอยู่ด้วยกันสองคนนี่ไม่ต้องพูดราชาศัพท์ยังไงเจ้าก็เป็นหลานที่ปู่เลี้ยงดูมาแต่เด็กลุกขึ้นเถอะ ขออภัยฟาบาท มานั่งด้วยกันนะ หลานปู่เขาเป็นลูกเขาเป็นทายาทกันหรอหรือเขาเป็นเป็นสายไหนกันนะหรือเป็นแบบลูกเลี้ยง มีหลานอยู่คนเดียวนะชรันจ
ที่พูดด้วยแบบสบายใจได้ ตอนนี้คุณปู่เป็นยังไงบ้างครับ ก็ร่วงโรยไปตามวันเวลานะแต่ตอนนี้ปู่เหงา ถึงได้เรียกชลันมาร่วมดื่มชาด้วยกัน วันนี้คุณปู่อยากดื่มชาอะไรดีครับ ชาคาโมไมล์หรือว่าชาอูหลง ปู่เบื่อเจ้าชา2 ตัวนี่แหละ เพราะรู้ว่ามันมีอะไรที่ดีมากกว่า ปู่อยากให้หลานลองดื่มชาเอิร์ลเกรย์เพราะว่าเป็นชาที่นำเข้าจากอังกฤษรสชาติของมันพอดื่มแล้วทำให้ปู่รู้สึกเหมือนรำลึกถึงวันเก่าๆ แต่ว่าตอนนี้ปู่ก็แก่เกินกว่าที่จะไปซื้อเองได้ จะให้ใครไปช่วยซื้อให้ก็ไว้ใจใครไม่ได้ ถ้าปู่ไว้ใจหลาน หลานจะไปนำมาให้ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเถอะปู่มีชลันคนเดียวที่ฝากหวังอะไรไว้ได้ ไปหาทัศนัยเพื่อนเก่าของปู่เขาจะเตรียมชาที่ดีที่สุดไว้ให้เจ้าและถ้าหากว่าช้าไปกว่านี้มันจะไม่ทันการนะ เป็นการให้คนรับ น้อมรับคำสั่งฟาบาท คนรับการไปตามเอาองค์ชายกลับมา องค์ชายคณิน กรุงอังกฤษลอนดอน Angad Prayer ยิ่งใหญ่สมจริงมาก Ali At Attack Simultane คือมันต้องทำให้มันสมจริงขนาดนั้นก็ได้ Angad เปิดตัวซะโอ้โห Ali At You got this. Ali At Yes! Good, good, good. 1 minute break Angad Prayer Ali Yes! That's great. Break on it. เก่งนะ Break on it. Dude, relax. Come on. คนนี้หน้าตาดีจังเลย Ali เออ ผัดกันรุกผัดกันรับ That's great. At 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 ฉันชอบแบบฟิลนักกีฬาต้องตะโกน Angad Prayer ครั้งสุดท้าย Ali At สุดยอดมาก
5 คะแนนก่อน มันแบบทำฉากได้ดูดีมากเลยเนาะเหมือนจริงจังเหมือนแข่งกันจริง Yes, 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 Noah, good job. Congratulations to the winner of Group A, Kenneth. I've heard that Kenneth is of Imali descent. It's one of the best fencing countries in the world. He's also the best in his university's fencing club. It's no surprise he won. สายหัว Please เพราะ give ว่าอะไร ฟันได้ Kenneth แค่ the นี้เหรอ support in the เดี๋ยวต้อง finals. ให้ผมสอนกับมือเองถ้าจะฟันขนาดเนี้ยมาจากประเทศเอมารีที่ฟันดาบเก่งสุด Shit. เพื่อนคนนี้หล่อบอกแล้ว I'm just messing around, mate. By the way, congratulations. ยินดีด้วยนะ ฉันอึ้งมากนี่ก่อนเขาเซตฉากขึ้นมาจริง ๆ หรือว่าเขาเซตฉาก Why are you following ไปถ่าย me? อังกฤษเนี่ย Are you a scout? No? ถามก็ไม่ตอบ ต้องการอะไรวะ ทำไม ฟังไม่ออกอะดิ สงสัยไม่ได้มาหาคนเข้าทีม อ๋อ นี่คงมาตามจีบผมเหรอ โหคุณ ไม่เคยมีใครบอกคุณเหรอว่าถ้าจะจีบคนน่ะ มาเดินตามคนอื่นเขางี้มันน่ากลัว แล้วผมก็ไม่ได้สนใจคนอย่างคุณด้วยเหลือเวลา ผมขออภัย คุณอย่าคิดไปเอง นี่ คุณพูดภา แล้ ษาว ที่นี่ไม่มีคนบอกคุณเหรอ ว่าเวลาที่คุณออกดาบคุณมักจะขยับไหล่ไปก่อนโดยไม่รู้ตัว คุณรู้ไหมว่าความเคยชินแบบนั้น อาจจะทำให้คุณเป็นฝ่ายแพ้ก็เป็นได้ ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบเนี่ย มีดีแค่นี้เหรอ เจอกันครั้งแรกก็โมโห ผ ละ มว่า ไม่พ คุ อ ณต้อ ใจ งเปิดเยอะนะ นี่คุณเป็นใครวะ ผมคิดว่าคุณรู้จักผมดีมาก นอกจากขยับไหล่ไปก่อนเนี่ย คุณยังใจร้อนไป ผมเตือนด้วยความหวังดี แต่ถ้าคุณยังจะเป็นแบบนี้เนี่ย คุณก็ไม่มีทางคว้าแชมป์ไปได้หรอก มาเพื่อด่าแค่เนี้ยไม่บอกจุดประสงค์ของการมาหาเลย
คือจะบอกว่าถ้าฉากเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายสถานที่จริงจะบอกว่าเซตฉากที่เหมือนมากคล้ายแหละแต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่มันมีความไม่ใช่สถานที่จริงอยู่นะไม่รู้เขาจะแสงไฟหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ใช่ทางเดินใต้ดินของลอนดอนนะแต่แม้แต่ว่าเมืองไทยมีโลเคชั่นใต้ดินทางเชื่อมแบบนี้มีอยู่นะมาพอดีเลย นั่งลุก พ่อรู้ไหมว่า วันเนี้ยนินได้เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วนะ จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ เพราะสำหรับชาวเอเมอ เพ รี ราะ แล้ว สำห เนี่ รั ย บชาวเอมารีนินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบมืออาชีพ อะไรก็เอมารีอ่ะ อาหารนี่ก็เอมารีบ้านนี่ก็ตกแต่งแบบเอมารีพ่อไม่ตั้งชื่อนินเป็นเอมารีด้วยเลยอ่ะ รู้แบบนี้ก็ดีแล้วนะ รีบกินซะ กินเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปซ้อมกับพ่อ โอ้โหพ่อกะจะไม่ให้นินพักเลยเหรอ คณิน ครับ นินอย่าลืมมารยาทบนโต๊ะอาหาร นินรู้แล้วนะไม่ได้จะเล่นซะหน่อยจิบมาเฉยๆเองนี่ถ้าพ่อไม่ได้เป็นนักเขียนนะนินว่าพ่อน่าจะเป็นทหารแน่ๆเลย ก็ใช่แหละ ดูทรงรู้อย่าออกไหลก่อนออกดาบ เวลาที่คุณออกดาบคุณมักจะขยับไหล่ไปก่อนโดยไม่รู้ตัว ที่หนึ่งในสมาคมฟันดาบเนี่ย มีดีแค่นี้เหรอ เกิดอะไรขึ้นนะลูก วันนี้ดูไม่มีสมาธิเลยอะมีอะไรหรือเปล่า นินไม่มีอะไรครับพ่อ งั้นลองดูใหม่นะ ใจเย็นนะลูกนะ ตั้งสมาธิให้ดี หายใจลึก พร้อมแล้วค่อยออกดาบ หายใจลึก ใช่ ดีมากเลย นี่พ่อดีใจนะ ที่นินรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วก็แก้ไขมันได้ด้วยตัวเองอะ มันดีขึ้นจริงๆเหรอครับ ใช่ ปัญหาของนินคือ ขยับหัวไหล่ไปก่อน แล้วก็เกรงเกินไป แต่พ่อรู้นะว่านินเนี่ย พยายามปรับมันอยู่เดี๋ยวลองอีกทีสิ อย่าเกรงหายใจลึกๆตั้งสติให้ดี ดี นิ่งขึ้นเยอะนะแล้วมันเขาแล้วน้องเล่นเก่งมากคือมันดูออกเลยว่าแต่ท่ามันต่างกันนะสุด Yes! Ali เก่งมากสมแล้วที่จะเป็นที่หนึ่ง Prayer Ali
Kenneth, you're the first Emalis that I've ever faced. Congratulations. Thank you for the match. May I ask you, who taught you fencing? It's my dad. Surprise! คุณมาอยู่บ้านผมได้ยังไงอ่ะ ผมมีเรื่อง เดี๋ยวผมจัดการเองนินนี่คุณชลันนะ เขาจะมาอยู่กับเราสักพัก คุณชลัน เขาเป็นหลานคนที่พ่อนับถือ นินไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเมื่อกี้พ่อบอกพ่อจะจัดการ พ่อจะจัดการอะไรอ่ะ แล้วทำไมเขาต้องมาอยู่กับเราด้วยอ่ะ ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะคณิต พร็อพแบบดีอะพร็อพละเอียดอะพร็อพแน่นชอบวันนี้พี่มาจิบน้ำบ่อยหนะครับ เพราะว่ามีอาการกรดไหลย้อนมานิดนึง แล้วจะไปไหน ลงมาทำไม ลงมาไม่ได้หรอคุณ ทำอะไรก็เรื่องของคุณเถอะ ก็แค่ไม่ชินเฉยๆอ่ะ ปกติไม่เคยมีคนแปลกหน้ามาอยู่ในบ้าน ทำไมคุณต้องมาอยู่ที่นี่ด้วย ถามพ่อคุณดูสิ ก็ผมถามคุณอยู่ คุณไม่มีที่อยู่ได้ไง มี แต่มีเรื่องให้ต้องอยู่ที่นี่ มีเรื่องให้ต้องอยู่ที่นี่ เรื่องอะไรครับ พ่อคุณรู้ทุกเรื่องที่คุณอยากจะรู้ ถามพ่อคุณดูสิ ต้องอย่างเงี้ยล่ะมันต้องกวนๆกันก่อนสักพักนึงก็ไปกวนใจ ตอนนี้กวนโอยไปก่อนแล้วก็กวนใจพ่อนี่นินได้แชมป์แล้วนะ เก่งมากลูก แค่นั้นเลยเหรอ ขอบคุณครับพ่อ จริงๆเมื่อวานนินตั้งใจจะหมวดพ่อนะ แต่มันก็เกิดเรื่องซะก่อน รอเดี๋ยวนะ นี่พ่อทำอาหารเผื่อเขาด้วยเหรอ นิน งั้นเดี๋ยวนินไปซ้อมก่อนแล้วครับ ไม่อยากเจอหน้าใครบางคน นิน เดี๋ยวนินไปกินที่สโมสรกับพอก็ได้ครับ นินไปก่อนนะครับ พอคือที่หล่อๆใช่ไหม
ไม่ใช่ชลันแล้ว พอ I got you. Paul? What's going on, mate? You've been so jumpy lately. Are you okay? ทำไมถึงมาช้าเป็นอะไรหรือเปล่า Honestly, จริง ๆ แล้ว lately I feel like I've been followed ตอนนี้รู้สึกมีใครตามฉันตลอดเลย all the time. ตลอดเวลา Man, you're being paranoid. นายคิดไปเองหรือเปล่า No one here, just ไม่มี literally ใคร you เลย and เหลือ me. ฉันกับเธอเท่านั้นแหละ Wait, เดี๋ยวก่อนนะ don't you tell me that this is the reason you didn't อย่าบอก answer นะ for ว่านี่ last คือเห night. ตุผลที่เธอแบบว่าไม่รับสายฉันเมื่อคืนนี้ Kenneth, we were waiting for you เคน to เนต party ทุกคนรอ with เธอ you. อยู่ที่ปาร์ตี้นะ I was exhausted เมื่อวาน annoyed เหนื่อย off. มากเลยก็เลยนอน It's okay. หลับ Today we have a party วันนี้ฉันมีปาร์ at ตี้เหมือนกัน Samantha Place. ที่ You Samantha have to come, Place please. I Come got on, you Dina. two choice. Yes. Oh yes. ฉันมีแค่2ตัวเลือกคือใช่และใช่ Yeah. โอเค So we ไป have ก็ to ได้ go. Get to see you. Come on. แปลสำหรับคนที่แปลไม่ออกนะ Who are you, คนนี้ใครเหรอ sir? I'm Kenneth's friend. Friend? เป็นเพื่อนของเคนเนตดีใจที่ยินดีที่รู้จัก Hi. เมื่อกี้ผมได้ยินว่าเพื่อนคุณชวนไปปาร์ตี้ นั่นมันเรื่องของผม ผมจะไปด้วย ตลกละคุณเป็นใครทำไมต้องไป I heard you having a party celebrating Kenneth's ได้ยิน win, ว่า right? จะมีปาร์ตี้ Oh, yeah, ใช่ไหมกับที่ยินดีกับเคนเนต ใช่เลยครับ ไปด้วยได้ไหม Well, yes, my man. ไป You know ก็ what? ได้จ้ะ The more the merrier, I think. So, what should แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ ชารัน ชารัน Sharan. Saranghe. Sharan. Right, let's join us. Let's go Let's go. Why not? ไป Come ไป on, ไป boy. เจอกันทำไม That's จะ a ไม่ great ได้ล่ะ idea. You like it, don't you? เธอต้องชอบมันแน่ๆเล No. ยไม่ชอบเหรอคณินคณินคือเคนเนตนะ เอาพอไปอยู่ที่เอมมารีด้วยได้ไหมอยากเห็นอีก Hi guys! My cousin brought Tao Kanoy seaweed snacks from Thailand for you all, so โอ enjoy! เคนี่คือยายของฉันเอาเท่าแก่น้อยไหมเพราะเธอกินนะจ๊ะมันอร่อยมากจะกินไปลองดู Are you having fun? คุณสนุกไหม Cheers. What? The winner. The winner. Hi! This is for you. Thanks. Are you guys enjoying? How is it going? It's doing great. Good? You know, สนุกใช่ไหม I'm เป็น a ไง bit บ้าง tipsy now. Hi. Oh, hey. เราจะต้องเข้ามาตลอดเลยนะ You said you were friends of Kenneth. Am I right? You can say that Okay. บอกว่าเป็นเพื่อน You ใช่ไหม never told me you had a hot friend, Kenneth. ทำไมเธอไม่บอกว่าเธอมีเพื่อนสุดฮอตหล่อขนาดนี้ He's your type. เขาเป็นไทป์ของเธอไม่ใช่เขาเป็นคนในแบบที่เธอชอบไม่ใช่หรอว้าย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 กินเท่าแก่น้อยกบเกลื่อน จะผิดอะไรอยู่ได้ อยากกินเหรอ มองสับผิดอะไรอยู่ได้อยาก อร่ กิ อน ย เหรอ ดีมาดิguys just Cheers. Cheers! Come on, cheers. Cheers Yeah, drink. Oh, you're such a heavyweight. You're doing a lot. no I'm not I just know when to stop ไม่ Okay. ดื่มหนักขนาดนั้นไม่ฉันไม่ขนาดนั้นหรอกฉันจะรู้ฉันต้องหยุดเมื่อไหร่ สุดยอดมาก ง่ายจังเนาะ เข้ากับคนง่ายจังเลยเนาะ ก็ไม่ได้เป็นคนเข้าถึงยาก Come on, guys. What are you guys talking about, huh? Hey, hey, hey. Hey, boy. Should we go inside? Exactly. That's a great idea. Let's get inside. เข้าไปข้างในกันเถอะปะ That's a perfect idea. Yeah. ถ้าไม่กินก็เอามัน ถ้าไม่กินก็เอามาอร่อยขนาดนี้ Let's play a game. Game? Yeah, what game should we play? Hey, you want to play anything? Any ชวน idea? เล่นเกมนะครับ I think we should play the Pocky game. It's a Poggy game. That's a great idea. Come on, ฮอก man. กี้เกมนะฮะ To play with us.
Kenneth boy No I'm not playing that Come on, man. จูบกันแน่เลย We ฉั are น here to ว่า celebrating your win. So you must play. There's no choice for you. And Rang, join us too. Come on. No. Come on, man. Don't be mean to him. He's our new friend. Yeah. Let's spin อยา it. กให้ชาเล่นด้วยแล้วกันเขาถือว่าเป็นเพื่อนใหม่ของเรา You go ปะ first. เริ่มต้นเลย หมุนขวดก่อน Okay, let's go. No. Come on, man. Well, don't look at me like that. I do not want to pair up with you. Do you think I want to do this? Come on. Twice has to be. ผู้หญิงต้องจูบกับพอนะครับผม Oh. ผู้หญิงไม่อยากจูบด้วย Your พอบอก turn. ฉันก็ไม่อยากทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย And then หมุนหาคนที่ต้องกัดบ็อกกี้ด้วยอ่ะ จับคู่กัน ชาแรงเฮยูมันเหมือนหวยล็อกอ่ะ that's a good one. นี่มันออก 88 หรือเปล่าเนี่ยหวยล็อก Crazy. All right? Okay, I'll be your referee. So, the rules is very simple. You make your pocket as short as possible, and the pair with the shortest piece win. And the losers must drink. Right? ผมไม่คิดจะแพ้ถ้าไม่กล้าก็ถอนตัวไป ทำไมผมต้องถอนตัว ในเมื่อเราก็มีเป้าหมายเดียวกัน กัดให้เหลือเล็กที่สุด ใครเหลือเล็กที่สุดไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องกินเหล้า Ready Are you sure? Right. Let's do it. Good, good, good. You ready? It's not hard. Okay. 3, 2, เขา 1. เรียกว่าไม่เหลือเลยจ้ะ เรียกว่าหายไปหมดเลยหรือเปล่า Go, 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 go. Yes. อ่ะ Yes. ฉันรอ Closer, ฉันรอดู closer. Yes, yes, closer, closer. Yes, you got it, you got it. closer. Yeah, closer. Go. Closer, yes. Yeah. ถ้าเธอไม่อยากแพ้เธอต้องกินไปถึงจูบเลยจ้ะ Yeah. Who's gonna win? Who's Come on, man. Closer. Yeah. เออ ฉันไม่อยากแพ้เห็นไหม มันก็ต้องจูบเท่านั้นล่ะ แล้วก็กัดงึก This is good. Hey. Yeah, this is good. Done. Let me see. Show me. จูบอาหารนี้ก็ชนะแหละ Check it. The win. I'll just wait for Yeah. Show me the piece. It is very obvious. No, the winner are Kenneth and Shireen. เคนเนนเชอรีน Oh no, dude. Listen, guys, Kenneth. Come on, man. This is not. อึ้งอยู่ คุณสรังเฮโยอึ้งอยู่ คุณเป็นไรอ่ะ หรือว่าคิดมากเรื่องเกมบ็อกกี้เมื่อกี้เหรอ จริงดิ แค่ปากแต่ปากแค่นะ คุณรู้ไหม ตำนานจูบของเอมิลีเขาบอกไว้ว่ายังไง ไม่รู้อ่ะ มันมีตำนานว่ะ จูบก็คือจูบปะมันจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ คือยังไงมึงจะเล่าไม่เล่า จูบแรกให้เฉพาะคนที่ชอบเหรอ โอเค ผมไม่อยากรู้แล้ว ผมไปเก็บของกลับบ้านแล้ว ทุกตามอยู่เนาะ You are my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นหรือเปล่า พ่อยังไม่นอนอีกเหรอ ทำไมวันนี้กลับดึกจัง นินไปฉลองกับพวกพ่อมาครับนินว่านินก็ส่งข้อความบอกพ่อไว้แล้วนะ พ่อเป็นห่วงเนี่ย กลับมาก็ดีแล้ว ขึ้นไปพักผ่อนเถอะ เหมือนชุดแดงนี้เป็นชุดที่ต้องหนีปะ พ่อ ตำนานจูบเอมิลีเหรอจ๊ะ นินอยากรู้เรื่องตำนานจูบของชาวมาลีอะ ทำไมอยู่ๆถึงอยากรู้เรื่องนี้ ก็นินอยากรู้เฉยๆอะปกติเรื่องเกี่ยวกับเอมารีทุกเรื่องพ่อก็เล่านี่แล้วทำไมเรื่องนี้พ่อไม่เล่าอะ
ไม่ใช่ไม่เล่านะ แต่ยังไม่เห็นว่ามันจำเป็น ทำไมจะไม่จำเป็นนะพ่อ นินหมายถึงว่า ก็นินต้องรู้เรื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับเอมิลีอยู่แล้วนี่ ตำนานจูบของเอมิลีชายเอมิลีถ้าได้จูบใครเนี่ย จะถือว่าเป็นสัญญารักกับคนนั้น ไปจนกว่าความตายจะพรากจากกัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คือห้ามจูบเลยนะประเทศเนี้ย ที่เราทำไปเมื่อกี้มันก็แค่เกม อย่าไปจริงจังเลยมากเลย เกม นินกับชาลันไปเล่นเกมอะไรกันมา ไม่มีอะไรนะพ่อ เดี๋ยวนินว่านินขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าอันนี้นะครับ เดี๋ยว แต่พ่อดีใจนะ ที่นินสนใจเรื่องเอมิลีอะ แสดงว่ามันต้องมีจูบจริงหลังจากนี้อีก อาจจะไม่ใช่ตอนนี้อันนี้มันเป็นจูบเข้าเกมไงต้องมีจูบจริงเป็นพันธสัญญา ถอนหายใจแรงเกิน เหมือนเราแบบผิดผีบ้านเรา ชายเอมิลีถ้าได้จูบใครเนี่ยจะถือว่าเป็นสัญญารักกับคนนั้น ไปจนกว่าความตายจะพรากจากกัน ประเทศนี้ห้ามจูบกันเล่นๆเลยนะเนี่ย ต้องจูบแล้วรักคนนั้นจริง ๆ เท่านั้น เราก็เนี่ยเราก็คิดเนี่ย ปากเขานุ่มที่สุด ก็ ใช่ แค่ ไหม เรื่อง ล่ะ ตำนานเหรอวะไม่มีอะไรหรอกมั้งแค่ปากแต่ปากแค่นะ ไปออกเลิฟแอมบูลันนี่เขาบอกว่าอะไรนะ ปากนุ่มสุด ไอ้หนิงไม่ต้องคุยรู้เรื่องเลยวะ อีกอย่าง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถูกสะกดรอยตามเพราะงั้นต้องพาท่านชายกับเอมิลีอย่างด่วนที่สุดเพื่อความปลอดภัย นินถูกสะกดรอยตามเหรอ ท่านชายคณินจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์ ผมทราบเรื่องนั้นดี แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะแข่งขัน ตอนนี้อาการประชวรขององค์เจ้ามาชีวิตนับวันยิ่งสุดลงเรื่อยๆ ตามกฎมนเทียนบานเก่าของเอมิลี หากเจ้ามาชีวิตสละตำแหน่ง ต้องมีการจัดงานราชประเพณี และท่านชายต้องกลับไป ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของอัศวเทวาทิง ผมไม่รู้จะบอกเขายังไงดี เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมรู้สึกผูกพันกับเขาเหมือนเขาเป็นลูกแท้ๆของผม ช็อกหลายเรื่องไปเลยทีเดียว นี่ มีใครบอกเองได้บ้างว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรอ่ะ ท่านชายคณิน พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์ และฟาบาทต้องเสด็จกับเอมิลี พูดอะไรอ่ะ พ่อ เขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ พ่อ ท่านคือท่านชายคณิน กระหม่อมไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของท่าน
ไม่จริงอ่ะพ่อนินไม่เชื่อ ขออภัยที่ปิดบังมาตลอด ไม่จริงอ่ะพ่อ ถึงเวลาแล้วนะ ที่ฝาบาทจะต้องกลับเอมาเลย แต่เป็นความจริงก็ช็อกอยู่นะ ความจริงที่เหมือนเรารู้มาตลอดมันไม่ใช่เลยเลย พ่ออย่าพ่ออย่าไม่พ่อเงยหน้า พี่แทนก็เล่นซะดีเชียว พ่ออย่าโกงนะ เป็นทั้งเจ้านายแล้วก็เป็นเหมือนลูกแท้ พ่อนี่มันเรื่องอะไรอ่ะคุณตอบผมดิพ่อเงยหน้า ๆอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องหนีมาอยู่ที่นี่ เล่นดีมาก นินไม่เชื่อทำไมนินต้องไปเป็นเจ้าชายบ้าบออะไรนั้นด้วยนินขอแค่มันลูกพ่อแค่นี้ไม่ได้พ่อนินขอแค่นินขอเป็นลูกของพ่อได้ไหมนินขอแค่นินเป็นลูกพ่อได้ไหมพ่อตอบนินสิ แสดงว่าชาลันเป็นเหมือนกับแค่รับเป็นเหมือนหลานแท้ๆแต่แบบไม่ใช่เป็นหลานจริงๆตามสายเลือด แต่หลานสายเลือดคือคนนี้ถูกไหม โอ้โหผิดแล้วไม่เป็นไรนะทำไมค่อยๆทำไปมา ตกลงจริงๆแล้วเป็นคนผมสีนี้โดยปกติหรือเป็นคนผมดำโดยปกติ แต่น่าจะผมดำเนาะเอมมารีไม่มีใครผมสีแบบสีทอง เก่งที่สุดเก่งที่สุด ก็พอเล่นได้อยู่นะ มาต่อให้จบเพลง 1 2 3 4ผมไม่รู้จะบอกเขายังไงดี เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมรู้สึกผูกพันกับเขาเหมือนเขาเป็นลูกแท้ๆของผม คุณเข้ามาได้ยังไง ออกไป หน้าที่ของกระหม่อมคือดูแลและปกป้องฝ่าบาท
ดูแลแต่ตอนนี้คุณกำลังทำลายชีวิตผมอยู่ เย็นสเต็ปสวยๆลูกช้าๆ ค่อยๆ ดีไปมาฟันมาลูกมา พ่อ นี่ พ่อไม่อยู่นี่เลยอะพ่อแกล้งมิน พอไม่ได้แกล้งนะ แต่ว่าต้องตั้งใจหน่อยนะลูก เอานี่เดี๋ยวเพิ่งคุย นี่ มาอีกฟันมา อย่าลืมซ้าย ขวา ถอยหลังเร็ว เอาแล้ว เร็ว ไป เร็ว นั่นแหละ เร็วอีก เร็วอีก อุ้ย เป็นไรปะลูกอุ๊ยโอ้โหขี้โกงนี่ เย้มินชนะแล้ว โกงนี่ชนะจริงเหรอฮะ ชนะหรือเปล่า ชนะแล้ว นินแพ้นินไม่เก่งเลยอะ ไม่เป็นไรเลย ถ้าสลับกันเอาฉากฟันดาบไปนึกย้อนเรื่องราวอะกับฉากเปียโนอะสลับที่กันอะเอาฉากฟันดาบขึ้นมาก่อนอะเมื่อกี้ฉากเปียโนอาจจะอิมแพคกว่านี้นะ พ่อ ช่วยอธิบายเรื่องทั้งหมดให้นินฟังด้วยครับ ฝ่าบาทคือท่านชายคณิน ทายาทคนเดียวของตระกูลอัศวะเทวาทิต ซึ่งตอนนี้เสด็จปู่ของท่านชาย เป็นเจ้ามหาชีวิต ของประเทศเอมาลีเมื่อตอนที่ท่านชายคณินอายุยังไม่ถึง1 ขวบ ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ขบวนเสด็จของเจ้าหญิงคุนิตา พระมารดาของฝ่าบาทถูกมุ่งร้าย จนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เจ้าชายทารินสูญเสียพระชายาและพระโอรสไป ที่เอมารี ได้มีการจัดพิธีฝังพระศพของทั้ง2 พระองค์ อ๋อจัดฉากว่าตาย แต่ความจริงที่ไม่มีใครรู้ องค์เจ้ามหาชีวิตได้ส่งกระหม่อมไปช่วยฝ่าบาทเอาไว้ และรับสั่งให้พาฝ่าบาทลี้ภัยออกนอกประเทศมากับกระหม่อมและตอนนี้ ถึงเวลาที่ท่านชาย จะต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวที่แท้จริงแล้ว ซ่อนตัวนี่เองเพราะเคยโดนรอบทำร้ายพ่อที่แท้จริงคือท่านไททาริน นินนอนหรือยังอะลูก พ่ออยากคุยด้วย
ที่ผ่านมาต้องไม่เคยเห็นเองเป็นลูกเลยใช่ไหมครับ ไม่เลย ไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยนะ มินจะไม่ไปเอมารี พวกมันดูแล้วว่าท่านชายอยู่ที่นี่ อะไรนะ พวกเราต้องรีบไป ถ้าเขาไม่ยอมไปอะ ท่านชายไม่มีทางเลือก ทำไมผมจะไม่มีทางเลือก นี่มันชีวิตผม อะไรของคุณอ่ะ ก็ยิ่งไม่มีตัวตนอยู่แล้วเนาะเหมือนคนตายไปแล้วอะถ้าจะฆ่าให้ตายจริงๆก็หมดทายาทไปหนึ่งแล้วอะไม่ใช่แบบมาเรียนเมืองนอกแล้วตายถูกปะแต่มันคือการที่ไม่เคยมีตัวตนแต่แรกเพราะถือว่าตายไปแล้ว ลงไป ไปเร็วนิด นี่เลยลงไป นี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องมาบูอะไรแบบนี้อยู่เหรอ ไปเร็วหนีเร็วเร็ว แล้วเป็นองครักษ์อะไรนะไม่มีปืนมาด้วยเลย เป็นองครักษ์อะไรไม่มีปืนเลยเฮ้ยคุณพ่อเสียแน่เลยอ่ะพี่แดงมีบทแค่1 ตอนเหรอลูกว้ายจบด้วยคุณอย่าให้ความพยายามพ่อคุณสูญเปล่าใช่ไหม ผมจะไปหาพ่อ คุณจะพาตัวเองไปพวกมันจับได้ต่างหากถ้าคุณไม่เชื่อใจผม อย่างน้อยก็เชื่อใจพ่อของคุณ แล้วตอนนี้เราจะข้ามไปเอมารียังไงอะ ผมมีเพื่อนอยู่ที่ไทย เขาช่วยเราได้ มึงจะไปทางไหนมันก็ดักมึงไว้ทั้งนั้นแหละ คดินกำลังจะกลับมาถึงแล้วก็จะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะมีการคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตพระองค์ใหม่ภายในเย็นวันนี้ สุดบูตั้งแต่ตอน2 ตอนแรกนะครับผมมันมีความ
มันมีความ Princess Diary จริงๆแหละแล้วก็ดาวหลงฟ้าผู้ผ่าสีเงินนะฮะผสมกับ Harry Potter ประมาณนั้นจริงๆถ้าใครไม่เคยรู้จักไปลองไปดู3เรื่องนี้ Princess Diary ดาวหลงฟ้าผู้ผ่าสีเงินโอ้โหนี่เก่ามากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือHarry Potter มีความคล้ายๆกันนะครับผมผสมกันอยู่โอเคก็ถือว่าความจริงที่เราตอนที่แฮมดูเทรลเลอร์เนาะพี่แฮมไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้เนาะพี่แฮมจะมาแบบหัวแบงๆนิดนึงเพราะนั้นก็คือไม่เคยอ่านก็จะมาแบบคนไม่รู้อะไรซึ่งตอนเทรลเลอร์ก็เดาไว้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมาทรงพล็อตเดียวกับดาวหลงฟ้าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนกับว่าตัวของคณินเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของพี่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอยู่แล้วพี่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองก็ไม่ใช่เจ้าชายอะไรก็คงเป็นทหารองครักษ์ที่มาดูแลนะครับผมที่ฝากเลี้ยงไว้แต่ความจริงที่พี่แฮมไม่รู้มาก่อนนั่นคือการที่ว่าที่เราตั้งคำถามว่าแล้วเขาออกมานอกประเทศได้ยังไงหรือเขาไม่ต้องมาอยู่ต่างประเทศนะความจริงก็คือว่าเขาเคยถูกลอบปลงพระชนตอนตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดมา1 ขวบพร้อมๆกับพระขอใช้ธรรมดากับคุณแม่นะครับผมซึ่งก็คุณแม่เสียแล้วเขาก็ถูกอุปโลกสร้างหลุมปลอมขึ้นมาว่าเหมือนคณินเสียไปด้วยอายุแค่1 ขวบนะฮะแต่จริงๆแล้วว่าทาคณินหนีออกนอกประเทศไปแล้วก็ฝากไว้กับนี่แหละนะครับผมก็คือคุณพ่อปลอมๆของเขานะครับไม่ใช่คุณพ่อจริงๆเนาะก็คือว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ทำแบบนี้ก็เพื่อคุ้มครองนะครับผมว่าให้ตัวของน้องคณินเนี่ยยังปลอดภัยอยู่นะครับผมเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าอาจจะโดนลอบฆ่าอีกเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อเองเจ้าชายเองเนี่ยก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้เจ้าชายทารินเนี่ยก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคุณพ่อที่ไม่ได้ความผูกพันกับลูกเลยแล้วว่าพาร์ทต่อไปของซีรีส์เนี่ยก็จะไปถึงการที่เมื่อตัวของคณินมาเจอกับทารินซึ่งเป็นพ่อที่ไม่เคยเลี้ยงดูเราเลยเนี่ยเขาจะรู้สึกผูกพันได้หรือเปล่ากับคุณปู่ของเขาด้วยเนาะเจ้ามหาชีวิตเนี่ยจะรู้สึกผูกพันหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เคยถูกเลี้ยงดูกันมาเลยนะครับผมเขาผูกพันกับตัวของพ่อของเขามากกว่าอีกอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะเอามาเป็นประเด็นละกันในการที่ทำให้ตัวของซีรีส์มันมีการเล่นประเด็นตรงนี้ด้วยเพราะว่าตัวทัดดนัยเองเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นพ่อแท้ๆเนาะแต่เขาก็เลี้ยงดูมาเหมือนพ่อแท้ๆแล้วเขาก็รู้สึกแบบผูกพันกับตัวของคณินด้วยคณินเนี่ยก็คือบทนี้แล้วคณินในประเทศนี้ชื่อว่าเคนเนตเนาะก็ผูกพันกันด้วยผูกพันกันขนาดที่รู้สึกว่ามันแบบมันก็ยอมแบบรักตายแทนกันได้ผูกพันมากๆสอนทุกอย่างนะครับผมอยากจะอยู่ด้วยดูแลด้วยปกป้องพาร์ทของพ่อกับลูกก็ทำไว้ดีมากนะในพาร์ทของการที่เหมือนกับว่าเขาย้อนแบ็กกลับไปในอดีตว่าความสัมพันธ์ของ2 ตัวละครเนี่ยเขาผูกพันกันขนาดไหนแต่ถ้าพี่แฮมแบบพี่แฮมรู้สึกว่าจังหวะที่เล่นเป็นโนครับผมรู้สึกว่าเสียใจที่ตัวเองรู้สึกว่ารู้ความจริงว่าตัวเองไม่ใช่ลูกของทัดดนัยเนี่ยมันคือความรู้สึกว่าถ้าฉากนั้นมันถูกการปูมาก่อนว่าแบ็กกราวด์ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเช่นมีการเห็นภาพอดีตก่อนไม่ว่าจะเป็นช่วงซ้อมดาบนะครับผมช่วงที่แบบว่าคอยอยู่ด้วยเวลาที่ลูกรู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกหมดหวังอะไรเงี้ยแล้วก็มีทัดดนัยคอยอยู่ข้างๆเหมือนเป็นคุณพ่อที่แสนดีแล้วค่อยมาเป็นฉากที่ดิบเป็นโนหรือว่าฉากที่เสียใจแล้วผมมันจะแบบอิมแพคกว่านี้มากๆนะแต่คือเขาเอาฉากเป็นโนขึ้นมาก่อนเพื่อให้แสดงถึงความเสียใจก่อนแล้วค่อยตัดไปที่ตอนฟันดาบแล้วนึกถึงอดีตไปแฟลชแบ็กตอนนั้นมันก็รู้สึกว่าตอนที่เขาดิบเป็นโนมันก็เศร้าแหละแต่แค่รู้สึกว่ามันแบบมันอิมแพคได้กว่านี้ถ้าสมมติว่าตัวละครเราได้รู้จักความสัมพันธ์ของตัวละครที่มันแน่นแฟ้นกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าพอความจริงมันปรากฏออกมาแล้วทุกอย่างมันก็ปูมปามเข้ามาจนตัวละครบางทีก็รับไม่ทันถูกไหมฮะแล้วตัวคนดูเองเนี่ยเราก็รับไม่ทันเหมือนกันแม้จะรู้ความจริงมาประมาณนึงแหละว่ามันคงจะเป็นแบบนี้แต่ก็มันก็ไม่ได้อินหรือฟีลลิ่งไปกับความเศร้าของตัวละครของคณินที่แบบโอ้เสียใจมากจับมือพ่อคุกเข่าลงแล้วก็น้ำตาไหลคือเราเห็นแค่ว่าน้องแสดงดีมากแต่เราไม่รู้สึกไปถึงอารมณ์ของตัวละครไม่มีอารมณ์ร่วมพูดอย่างนั้นกันเพราะว่าเราไม่รู้แบ็คกราวด์ของเขามาก่อนเรามาถึงก็เห็นเลยมันรู้ความจริงอยู่แล้วอะไรเงี้ยตรงนี้รู้สึกว่าถ้ามันมีการเล่าอดีตนิดนึงก่อนที่น้องจะแบบมาถึงจุดที่ดิบเป็นโนแล้วร้องไห้หนักๆแล้วก็เอามือเท้าไว้มาเป็นโนแล้วว่าโหจะอิมแพคมากๆอันนี้ก็นิดนึงแหละแต่มันแก้อะไรไม่ทันแล้วถูกแล้วมันออกมาแล้วแต่ก็สำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าโอเคตรงนี้ทำได้ดีในเรื่องของการวางตัวละครในการปมของตัวละครนะว่าระหว่างทัดดนัยกับคณินเขาสนิทสนมขนาดไหนเพราะมันจะนำไปสู่ฉากต่อไปนั่นแหละที่ทัดดนัยยอมรับปืนแทนหรือสู้แล้วก็ยอมตายแทนไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่าเหมือนอาจจะยังไม่ตายก็ได้เพราะว่าอยากจะรีบกลับไปหาพ่อเนาะคิดว่าพ่อยังอยู่หรือว่าพ่ออาจจะยังรอดอยู่อะไรเงี้ยแต่ตัวของชารันเองก็บอกว่าห้ามไม่ให้ไปชารันในเรื่องนี้ก็จะมีความแบบพออยู่อังกฤษเนาะก็จะมีการเรียกไม่เป็นชารังก็เป็นซารังเฮฟีลลิ่งแบบนั้นก็คือคุณชารันเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่
ให้ไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่คิดว่าเอาพี่ศักดิ์สิทธิ์มาจบแค่1 EP มันน้อยเกินไปมันไม่คุ้มอาจจะต้องเป็นไปได้ไหมว่าพี่ศักดิ์สิทธิ์จะกลับมาอีกในบทอื่นๆอีกในอนาคตหรือว่ากลับมาเป็นทหารในวังอีกรอบนึงในอนาคตอะไรเงี้ยอยากรอดูตรงนั้นเหมือนกันนะรู้สึกว่าการเอาพี่ศักดิ์สิทธิ์มาปึ้งฆ่าตายอย่างนี้มันแบบนิดหนึ่งแต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะทำแบบนั้นก็ได้แต่อาจจะกลับมาอีกทีคือช่วงหลังๆเลยก็ได้แบบเลทซีรีส์แล้วนะครับผมช่วงในท้ายเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวของคณินไม่มีจุด drive ของตัวละครรู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นกษัตริย์ให้ได้ฉันต้องเป็นเจ้าชายคนใหม่ให้ได้เพื่อจะล้างแค้นหรือเพื่อจะทำให้แบบการที่คุณพ่อฉันหรือทัดดนัยยอมแลกชีวิตมันไม่สูญเปล่ามันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันหรือพุชตัวของคณินให้ไปสูงยิ่งขึ้นนะก็คิดว่าคงจะไม่รีบเฉลยเร็วๆหรอกว่าตัวของทัดดนัยไม่ได้ตายอะไรเงี้ยถ้าไม่ตายจริงนะโอเคเพราะฉะนั้นการที่ตัวของชรันมารับตัวคณินไปเนี่ยก็คือมีเหตุผลตามนั้นนะครับก็คือเป็นทายาทคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของอสวเทวทินนะครับผมก็มารับตัวไปเรียบร้อยนั่นแหละก็รอดูว่าเขาจะเล่นประเด็นครอบครัวนี้ยังไงต่อไปนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านปมครอบครัวให้ได้ก่อนแหละก่อนที่มันจะพุชตัวเองขึ้นไปแข่งขันระดับเหมือนกับระดับลีกได้ระหว่าง4เมืองนะว่าใครจะเป็นเจ้ามหาชีวิตเพราะเขาก็เปิดเรื่องมาแล้วว่า4เมืองเนี่ยผัดกันขึ้นมาเป็นเจ้ามหาชีวิตนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานะครับผัดกันขึ้นผัดกันลงอยู่แบบนั้นด้วยเหตุทั้งหมดมันเกิดจากมีนานครินทร์เนี่ยเป็นเมืองที่ถูกตีหรือเกิดแบบมีการกบฏอะไรขึ้นมาก่อนและ4เมืองก็ร่วมมือกันเพื่อปกป้องประเทศเอาไว้นะครับผมแล้วก็ทำให้หยุดการรุกรานต่างๆได้แล้วก็ปกครองแผ่นดินนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าอาสวเทวทินเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีทายาทเลยนะฮะงั้นแล้วเมืองที่อยู่ตรงข้ามเราหรือเมืองที่อยู่ออกไปเนี่ยอาจจะเป็นเมืองข้างเคียงหรือเป็นญาติสนิทก็อาจจะเป็นเมืองที่ตัวของน้องเน็ตเล่นซึ่งเมืองนั้นเรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะมีความเกี่ยวข้องในเชิงไหนเชิงที่ต้องการทำลายเอ็มมารีหรือเป็นพันธมิตรกันนะครับผมแล้วก็มีนานครินทร์เป็นเมืองที่ไม่ได้มีรัชญาแท้จริงแต่เรารู้สึกว่าตัวของระดับเจ้าชายที่อยู่ข้างบนระดับรุ่นพ่อก็อาจจะอยากเป็นกษัตริย์เหมือนกันก็ได้ก็อาจจะเป็นแบบคนที่วางแผนล้มทุกคนก็ได้นะครับผมรวมถึงการที่ว่าถึงเขาไม่มีทายาทแท้จริงก็จริงนะแต่ประเทศเนี่ยหรือเมืองเนี่ยถูกปฏิวัติมาก่อนหรือเคยเป็นที่รุกรานมาก่อนก็อาจจะเป็นรอยรั่วก็ได้เพราะเราเห็นว่าจะมีคณะปฏิวัติหรือมีคนปฏิวัติอยู่อย่างบทของน้องเจเนาะน้องเจอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่าตัวของเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เป็นหนึ่ง point ที่พี่แฮมรู้สึกสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเมืองนี้ถึงไม่มีทายาทและเขาจะเล่ายังไงต่อนะครับผมกับเมืองนี้เพราะการที่เขาเล่าเมืองนี้มันสำคัญและมีตัวละครอย่างรุ่นพ่อที่ดูสำคัญและมีบทกับของเนทเจมาอีกมันรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรตัวอย่างเกี่ยวกับเมืองนี้เหมือนกันก็ต้องรอติดตามต่อนะครับผมอันนี้น่าสนใจมากๆโอเคงั้นที่นี้ตอนนี้องค์ที่ปกบวรหรือเจ้ามหาชีวิตเนี่ยจะสลับบัลลังก์เนาะจะเพราะว่าตัวเองแก่แล้วนะฮะก็ให้มีการคัดเลือกกษัตริย์คงใหม่ก็คือน่าจะเป็นตัวแทนจากรัชญาทั้ง4คนก็จะมีทั้งเอวานะครับผมแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งคือผู้ชงพิสุทธิ์เนาะคือน้องจิมมี่นะครับผมก็จะมารวมถึงการที่ว่าองค์ชายรามินนะครับก็มีคณิน3คนแข่งกันเป็นเจ้ามหาชีวิตคนใหม่ก็เดี๋ยวรอดูว่าการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างน่าจะสนุกมากๆเลยนะครับผมโอเคทีนี้อีกคนหนึ่งที่เราสงสัยคือชรันเนี่ยเขาเปิดมาเหมือนกับเป็นหลานปู่เนาะเหมือนเป็นหลานของที่ปกบวรแต่ดูอย่างนี้คงไม่ใช่หลานแท้ๆแล้วคงเป็นหลานที่เหมือนกับแค่ว่าที่ปกบวรเนี่ยเจ้ามหาชีวิตเนี่ยมองว่าเป็นรักเหมือนหลานแท้ๆมากกว่าแล้วก็ดูแลอย่างดีเหมือนหลานแท้ๆเลยนะครับผมโหให้อยู่แบบในรั้วในวังดูเป็นคนหนูเลยดูเป็นคนรวยคนหนึ่งนะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอ็นดูก็ได้นะที่แบบว่าเหมือนเพราะว่าตัวเองไม่มีหลานไงก็เลยไปรักชรันเหมือนหลานแท้ๆแต่ก็อย่างน้อยๆชรันก็ยังมีศักดิ์เป็นองครักษ์แล้วก็ตั้งใจเลี้ยงคนนี้มาเพื่อให้คอยดูแลคณินอยู่แล้วก็ได้ในอนาคตคือตั้งใจมุ่งหวังแบบนั้นให้หาคนอายุใกล้ๆกันคนที่เป็นรุ่นพี่กว่านิดหน่อยเพื่อจะได้มาดูแลคณินในอนาคตอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวของเจ้ามหาชีวิตหรือองค์ที่ปกบวรเนี่ยมองไว้แล้วว่าต้องเป็นชรันก็เลยเลี้ยงมาอย่างดีโอเคเพราะฉะนั้นดูไม่ยากนะครับว่าใครเป็นคนแบบว่าวางแผนในการที่จะมาฆ่างูพิษมันก็ยังเป็นงูพิษอยู่ในข้ามสริเทรินก็ยังเป็นสริเทรินเราคิดว่าแผนการนี้น่าจะมาจากผู้ชงพิสุทธิ์อยู่แล้วแหละฝั่งคุณพ่อเขาอาจจะเป็นคนวางแผนก็ได้ให้เหมือนกับมีการลอบฆ่านะครับผมหรือลอบปรงพระชน
เพราะว่าเขาต้องการที่จะแบบตัดญาติฝั่งนี้ออกไปนะแล้วเขาก็มองว่าฝั่งนั้นมีแต่หลานสาวฉันก็จะเป็นหลานชายคนเดียวคือองค์รามินที่จะกลายเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปอยู่แล้วนะครับผมมันถ้าตัดคณินออกไปคนนึงเนี่ยช้อยส์สำคัญก็จะเป็นแค่รามินแต่เขาก็ไม่ได้มองถึงสมัยก่อนต้องมองก่อนว่าการที่ลอบฆ่าเขาคงไม่ได้มองถึงการที่ว่าจะมีผู้หญิงขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้ถูกปะเขาคงไม่ได้มองเอวาเป็นคู่แข่งเขามองว่าฉันเป็นลูกชายฉันมีหลานชายอยู่แล้วคนเดียวก็คือรามินนั้นการที่ฆ่าคณินไปตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คงจะจบสิ้นแต่เพิ่งมารู้ว่าอาจจะสืบจนรู้ว่าคณินไหนยังไม่ตายก็ได้จนแบบว่าตามมาเจอตัวก็คือคอยสืบเสาะมาตลอดแหละและพอเห็นว่าตัวของชรันออกนอกประเทศก็คงจะตามชรันมาแล้วก็รู้ว่าอยู่ที่นี่นะฮะก็ถึงเวลาได้ทีก็คือต้องการจะมาเก็บคณินเพราะถ้าเก็บได้นี่คือจบเลยนะเพราะว่าคณินมีหลุมศพอยู่แล้วรอแล้วว่าเหมือนคนตายไปแล้วอะตอนเนี้ยเนาะไม่ได้คิดว่าจะมีคนนี้กลับมาอยู่แล้วเพราะถ้าคนนี้ตายไปก็คือไม่มีใครมาแอบอ้างได้นะว่าเป็นองค์ชายคณินที่ทุกคนตามแบบที่เหมือนกับเสมือนตายไปแล้วแต่จริงๆนี่ยังอยู่อะไรเงี้ยที่อพยพลี้ภัยออกไปนั่นแหละรู้สึกว่าก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นผู้ชงพิสุทธิ์เนี่ยเป็นคนวางแผนเรื่องนี้แต่เราขอเก็บไว้อีกคนนึงคือมีนานครินทร์นะความรู้สึกคือมันอาจจะเป็นการร่วมมือกันก็ได้นะครับผมของ2เมืองนี้ก็ได้แล้วก็มีการแบ่งผลประโยชน์กันอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นจริงๆแล้วว่ารายที่สุดอาจจะเป็นมีนานครินทร์ก็ได้คือเป็นคนวางแผนฆ่าทุกคนก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยในเรื่องของบทนะครับผมที่แน่การจูบกันเป็นตำนานรักของเอมมารีเมื่อจูบกันแล้วเนี่ยก็เหมือนกับผูกพันกันแล้วเป็นเหมือนกับทำสัญญารักเอาไว้เรียบร้อยจะไม่รักกันก็ต่อเมื่อตายจากกันเท่านั้นเธอประเทศนี้ห้ามจูบกันเลยนะห้ามเผลอเลยนะห้ามไปจูบกันเล่นๆเลยนะต้องจูบกับคนรักเท่านั้นจูบกับคนที่เราสู้ว่าเป็น first kiss กับคนที่เรารักเท่านั้นโถอย่ากับผิดผีไม่ได้นะไม่ได้อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นตำนานหนึ่งเหมือนกันแต่รู้สึกว่าการที่เบิกเรื่องไว้แบบนี้ว่ามันเป็นการจูบกันแต่มันเป็นเกมไม่ใช่จูบกันจริงๆแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีการจูบจริงๆเราพูดประโยคนี้อีกรอบหนึ่งว่าฉันทำตามตำนานของเอมมารีแล้วนะว่าเราจูบกันจริงๆแล้วเราจะได้สัญญารักกันและอะไรฉันชอบการเปิดเรื่องมากเลยเพื่อนผู้หญิงแซวว่าอะไรเธอคนนี้ไทป์เธอไม่ใช่หรอคนนี้สเปคเธอไม่ใช่หรอโอ้ก็แสดงว่าชรันเนี่ยเป็นสเปคของคณินอยู่แล้วนะครับผมบ้าไปแต่ฉันอยากให้น้องพอตามมาอยู่ด้วยนะหล่ออยากให้พอมาอยู่ในเมืองนี้ด้วยตามเป็นองครักษ์ก็ได้ยังดีแต่ไม่ได้ถ้ามาเดี๋ยวมาเป็นเหมือนเส้นหนามขวางใจชรันไม่ได้ก็แต่น้องพอหล่อมากนะครับผมอยากให้มีต่ออยากให้มีบทต่อโอเค EP 1ก็คงจะเปิดมาประมาณนี้รวมถึงการที่น้องเล่นกีฬาฟันดาบนะครับก็ถือว่าเอมมารีนะเป็นกีฬาสำคัญของเอมมารีแล้วก็ทุกคนฟันดาบเก่งมากชอบการที่การแสดงของน้องมากๆเลยฉากที่เขาฟันดาบที่เหมือนกับแบบยกดาบขึ้นแล้วก็เหมือนเอาไหล่นำไปก่อนจริงๆแล้วก็ฟันอีกทีนึงเหมือนกับว่ายกแค่แขนเป็นการกระตุกแค่แขนแล้วไม่ได้ขยับไหล่รู้สึกแบบโหเก่งคือน้องต้องเป๊ะมากเลยรวมถึงการที่เซตฉากฟันดาบขึ้นมาคือมันดูจริงมากๆมันโคตรจริงเลยแล้วดูเรียลมากแล้วก็ฟันดาบจริงๆคือน้องเก่งคือแบบยอมรับเลยว่าแบบมันคือถึงให้แบบไม่ใช่นักกีฬาตัวจริงมันดูเป็นการม็อกอัพขึ้นมาเป็นการซ้อมเพื่อแสดงก็ตามนะแต่มันรู้สึกแบบมันก็ดูเรียลมากๆเลยมันก็คือรู้สึกว่ามันก็เสมือนแบบน้องเล่นเป็นจริงๆเป็นนักกีฬาจริงๆทำออกมาได้ดีมากๆในจุดนี้นะแล้วก็เรื่องของการเล่นอารมณ์ใน EP นี้รู้สึกน้องทำได้ดีในหลายมิติส่วนเรื่องพร็อพไม่ต้องพูดถึงเธอมันสวยงามอลังการมากเสมือนทุกอย่างเป็นแบบคือเขาเซตขึ้นมาจนมันเหมือนเป็นโลกจริงๆเธอฉันเชื่อไปหมดทุกอย่างเลยคือแบบว่าทุ่มเทมากกับเรื่องของแบบรายละเอียดดีเทลแบบนี้ทุกชื่นชมเลยเก่งมากนะครับผมกับทีมงานโอเคเขาหมดไปหลายตังค์เนาะก็ต้องให้เขานิดนึงขนาดคิดเป็นเพลงชาติเอมมารีเขาก็ยังมีคิดแค่นี้พอไม่ธรรมดาโอเคก็ประมาณนี้กับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม EP ที่1เดี๋ยวไว้เจอกันต่อสัปดาห์หน้านะว่าเป็นยังไง EP ที่2เนาะ EP นี้ทุกคนคงรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดเรื่องแหละความตื่นเต้นมาใน EP หน้าเขาต้องหนีไปประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ต้องแบบเข้าเอมมารีคงแบบวุ่นวายมากเลยคงเป็นแอคชั่นเลยเปิดเรื่องมา2ตอนแรกแล้วหลังจากนั้นก็เป็นแบบว่าการเรียนรู้สเต็ปความเป็นองค์ชายต่อไปก็อีกว่ากันอีกทีหนึ่งแต่จริงๆคุณพ่อก็สอนมาเยอะเนาะก็สอนให้เรียนรู้การมารยาทต่างๆเพราะรู้ไงว่าต้องเป็นการปูพื้นสำหรับการไปอยู่ในรั้วในวังโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับข้ามฟ้าเคียงเธอวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย